สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับนี่คือเล่า10ครับผมรายการที่จะเล่าเรื่องใหญ่ๆให้เข้าใจง่ายๆในเวลาไม่เกิน10นาทีครับวันนี้อาร์ตจะพาคุณเดินทางไปที่ยุโรปกับเรื่องของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Roman Empire จักรวรรดิที่อยู่ยาวกว่า1,000 ปีแต่ตลอดเวลานั้นมันไม่เคยเป็นจักรวรรดิรวมศูนย์แบบโรมันโบราณเลยครับก่อนอื่นเราย้อนกลับไปที่ปีค.ศ. 476 ตอนนั้นจักรวรรดิโรมันตะวันตกที่เคยยิ่งใหญ่ได้ล่มสลายลงจักรพรรดิองค์สุดท้ายชื่อโรมูลัสออกัสตูลัสถูกโค่นล้มโดยหัวหน้าเผ่าเยอรมันชื่อโอโดเอเซอร์เหตุการณ์นี้เป็นหมุดหมายใหญ่ของประวัติศาสตร์ยุโรปเพราะจากนั้นยุโรปตะวันตกก็เข้าสู่สิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่ายุคมืดบ้านเมืองแตกเป็นรัฐเล็กๆการค้าเสื่อมเมืองรกร้างและไม่มีอำนาจกลางที่มั่นคงเหมือนเดิมแต่แนวคิดเรื่องจักรวรรดิและจักรพรรดิไม่เคยหายไปไหนนะครับโดยเฉพาะทสันตปาปาที่กรุงโรมซึ่งยังต้องการผู้นำทางโลกที่เข้มแข็งมาปกป้องศาสนจักรศตวรรษที่8ราชวงศ์แฟรงก์หรือแฟรงก์เริ่มโดดเด่นขึ้นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือชาร์ลเมนผู้รวมฝรั่งเศสเยอรมันและอิตาลีบางส่วนเข้าไว้ด้วยกันอาจว่าจุดนี้สำคัญเพราะไม่ได้มีแค่ชัยชนะทางทหารแต่ยังมีการฟื้นฟูการศึกษาและศาสนาด้วยคนสมัยนั้นเรียกบรรยากาศแบบนี้ว่าการฟื้นฟูแบบแคโรลิงเจียนโรงเรียนวังของเขาที่เมืองอาเคนช่วยยกระดับการรู้หนังสือการคัดลายมือและการบริหารศาสนจักรพูดง่ายๆคือไม่ได้แค่สร้างอาณาจักรแต่สร้างมาตรฐานความรู้ใหม่ให้ยุโรปด้วยแล้วในวันคริสต์มาสคริสต์ศักราช800ที่กรุงโรมพระสันตะปาปาลีโอเดอะเติร์ดสวมมงกุฎให้ชาร์ลเมนและประกาศว่าเขาคือจักรพรรดิแห่งชาวโรมันอันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่พิธีทางศาสนาแต่มันคือการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองเพราะถ้าพระสันตะปาปารับรองก็เหมือนพระเจ้ารับรองด้วยและนี่เองที่ถูกมองว่าเป็นจุดกำเนิดของสิ่งที่ภายหลังเรียกว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับหลังชาร์ลเมนสิ้นพระชนม์ในปีค.ศ. 1084 อาณาจักรถูกแบ่งให้ทายาทจนถึงปีค.ศ. 843 เกิดสนธิสัญญาแวร์เดินหรือ Treaty of Verdun แบ่งอาณาจักรแฟรงก์ออกเป็น3ส่วนซึ่งกลายเป็นต้นเขาของฝรั่งเศสเยอรมันและอิตาลีในอนาคตผลที่ตามมาคือโครงสร้างใหม่ไม่สามารถรวมศูนย์ได้แน่นปึกอีกต่อไปต่อมาในปีค.ศ. 962ออตโตเดอะเฟิร์สกษัตริย์เยอรมันได้รับการสวมมงกุฎจักรพรรดิที่กรุงโรมหลายตำราถือว่านี่คือการสถาปนาอย่างแท้จริงของ Holy Roman Empire ในฐานะจักรวรรดิของยุโรปกลางยุคของออตโตทำให้สถาบันจักรพรรดิผูกกับเยอรมันชัดขึ้นและบทขยี้ภัยจากภายนอกได้ดีขึ้นด้วยครับศตวรรษที่11เกิดข้อพิพาทใหญ่ที่เรียกว่า Investiture Controversy เป็นเรื่องสิทธิ์ในการแต่งตั้งบิชอปจักรพรรดิเฮนรี่เดอะโฟร์ธอยากแต่งตั้งเองแต่พระสันตะปาปาเกรโกรีเดอะเซเว่นยืนยันว่าเป็นอำนาจของศาสนาจักรความขัดแย้งรุนแรงจนปีค.ศ. 1077เฮนรี่เดอะโฟร์ธต้องเดินเท้าไปขออภัยที่เมืองคานอสซาท่ามกลางหิมะภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ว่าอำนาจจักรพรรดิไม่ได้อยู่เหนือศาสนาจักรเสมอไปและในที่สุดความขัดแย้งยุติด้วยข้อตกลงที่เมืองเวิร์มส์ในปีค.ศ. 1122ซึ่งจัดระเบียบใหม่ว่าใครมีสิทธิ์ในส่วนใดของกระบวนการแต่งตั้งบิชอปอาจว่าตรงนี้คือการเจรจาหาจุดสมดุลระหว่างโลกทางการเมืองกับโลกของศาสนาจริงๆครับศตวรรษที่12ถึง13ราชวงศ์โฮแอนสตาลเฟนขึ้นเด่นโดยเฉพาะเฟเดริกเดอะเฟิร์สที่คนเรียกกันว่าบาบาโรสซาและเฟเดริกเดอะเซคันด์ที่ได้ฉายาว่าความพิศวงของโลกคนหนึ่งพยายามสร้างอำนาจกลางในอิตาลีจนชนกับพันธมิตรเมืองในลอมบาร์ดีอีกคนหนึ่งเก่งทั้งการเมืองวัฒนธรรมและการทูตถึงขั้นไปขอคืนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยสนธิสัญญาโดยไม่ต้องรบอาจว่าฟังดูแปลกแต่จริงคือจักรวรรดินี้ไม่ได้มีแต่ดาบกับโลกแต่มีกลยุทธ์ทางการทูตที่แหลมคมด้วยครับศตวรรษที่14จักรพรรดิชาร์ลส์เดอะโฟร์ธออกเอกสารสำคัญชื่อ Golden Bull ในปีค.ศ. 1356เอกสารนี้กำหนดว่าจักรพรรดิจะถูกเลือกโดยเจ้าไพรผู้เลือกตั้ง7องค์3องค์เป็นอัครสังฆวาสในลุ่มรายและ4องค์เป็นเจ้านายฝ่ายคารวาสเช่นโบฮีเมียแซกโซนีแบรนเดนเบิร์กและพาลาติเนตตั้งแต่นั้นมา Holy Roman Empire ก็กลายเป็นราชาธิปไตยแบบเลือกตั้งอย่างชัดเจนไม่ใช่การสืบราชบัลลังก์ตรงแบบอาณาจักรอื่น
อาจว่าตรงนี้คือทำให้จักรวรรดิมีธรรมชาติคล้ายสหพันธรัฐหลวมๆที่ต้องต่อรองกันเสมอครับเข้าสู่ศตวรรษที่ 16 เกิดการปฏิรูปศาสนาปีค.ศ. 1517 มาร์ติน ลูเทอร์ประกาศ 95 ข้อคัดค้านรัฐต่างๆในจักรวรรดิแตกเป็น 2 ฝ่ายคือคาทอลิกและโปรเตสแตนต์จักรพรรดิในเวลานั้นคือชาวเดอะโฟร์ธพยายามรักษาความเป็นหนึ่งเดียวแต่ยากมากจนต้องยอมทำข้อตกลงสันติภาพภายในที่เมืองอัลส์เบิร์กในปีค.ศ. 1555 หลักการสำคัญคือเจ้าผู้ครองรัฐสามารถกำหนดศาสนาประจำรัฐได้จะคาทอลิกหรือโปรเตสแตนต์ก็เลือกไปหลักการนี้ช่วยดับเลือกชั่วคราวแต่ยังทิ้งฉนวนเพราะไม่ได้รองรับแนวโปรเตสแตนต์สาขาอื่นทั้งหมดเช่นลัทธิคาลวินอาจว่าช่วยดับไฟแต่ยังมีควันอยู่เต็มอากาศปลายศตวรรษนั้นเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 17 ความตึงเครียดยังสะสมจนจุดชนวนด้วยเหตุการณ์ที่กรุงปรากที่ผู้แทนกษัตริย์ถูกโยนลงหน้าต่างเหตุการณ์นี้คนเรียกว่า Defenestration of Prague และกลายเป็นสัญญาณเปิดฉากสงคราม 30 ปีตั้งแต่ปีค.ศ. 1618 ถึง 1648 สงครามนี้รุนแรงมากเป็นทั้งสงครามศาสนาและการเมืองในยุโรปกลางประชากรเยอรมันเสียชีวิตจำนวนมหาศาลเมืองและไร่นาพังยับสงครามยุติด้วยสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียในปีค.ศ. 1648 ซึ่งสำคัญมากเพราะยืนยันหลักการที่ว่าแต่ละรัฐมีอำนาจอธิปไตยของตนเองมีพรมแดนที่ต้องเคารพและไม่ควรโดนแทรกแซงง่ายๆจากอำนาจเหนือชาติอาจว่านี่แหละคือรากฐานของระบบรัฐชาติสมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่จนปัจจุบันเวสต์ฟาเลียคือจุดที่กติกาเรื่องเขตแดนอำนาจรัฐและความเท่าเทียมเชิงกฎหมายระหว่างรัฐเริ่มชัดเจนขึ้นอย่างสากลศตวรรษที่ 18 ภาพชัดขึ้นว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เหลือพลังจริงไม่มากรัฐย่อยอย่างปรัสเซียและออสเตรียแข็งแกร่งขึ้นสภาไรส์แท็กและเมืองเสรีอย่าง Free Imperial Cities ยังมีบทบาทแต่การตัดสินใจระดับใหญ่ๆต้องอาศัยการประสานผลประโยชน์มากกว่าคำสั่งจากส่วนกลางอาจว่าโครงสร้างแบบโมเสกนี้ทำให้เกิดพลังท้องถิ่นสูงแต่ก็ทำให้ทั้งระบบเคลื่อนตัวช้าในยามกรีกครับต้นศตวรรษที่ 19 เคลื่อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่จากฝรั่งเศสโดยเฉพาะยุคนโปเลียนถาโถมเข้ามาปีค.ศ. 1803 เกิดการปฏิรูปยังภายในครั้งใหญ่หลายราชวงศ์ศาสนาถูกยุบรวมหลายรัฐเล็กถูกผนวกเข้ารัฐใหญ่กระบวนการนี้ทำให้แผนที่การเมืองของจักรวรรดิเหลือหน่วยที่ใหญ่ขึ้นแต่ศูนย์กลางก็อ่อนแรงลงไปพร้อมกันและในที่สุดปีค.ศ. 1806 เมื่อนโปเลียนจัดกลุ่มรัฐใหม่ที่เรียกว่า Confederation of the Rhineจักรพรรดิฟรานซิส II ก็ต้องสละบัลลังก์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์จึงสิ้นสุดลงหลังยืนยาวกว่า 1,000 ปีทั้งหมดนี้คือเส้นทางกว่า 1,000 ปีของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับจากการฟื้นจักรวรรดิยุคเหมือนกลางของชาร์เลเมนผ่านความขัดแย้งระหว่างอำนาจทางโลกกับศาสนาจักรผ่านการปฏิรูปศาสนาและสงคราม 30 ปีจนถึงการเกิดกติกาใหม่ของโลกทางการเมืองอย่างเวสต์ฟาเลียและจบลงในยุคนโปเลียนส่วนตัวอาร์ตคิดว่าเรื่องนี้สอนเราว่าโครงสร้างที่ยืดหยุ่นและยอมต่อรองบางครั้งช่วยให้ระบบอยู่ได้ยาวแต่เมื่อโลกเปลี่ยนเร็วโครงสร้างนั้นก็ต้องยอมถอยให้รูปแบบที่ทันสมัยกว่านี่คือเล่า10ครับผมขอบคุณมากที่ฟังกันจนจบถ้าชอบแนวประวัติศาสตร์เล่าเพลินๆฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ